สียงชาวร็อกเลยนะโอ้ยนะคุณผู้ชมค่ะคือแบบลืมตัวค่ะวันนี้ค่ะเป็นรายการบางกอกกระซิบพาคุณผู้ชมมากันที่นี่เลยค่ะกับงานฉลองครบรอบ 12 ปีเครื่องประดับมิสไซล์นั่นเองนะคะงานนี้เนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่าเขาดึงเอาความเป็นร็อกแอนด์โรออกมาว่าแต่ว่าเหล่าบรรดาพี่ไฮน้องไฮของแป้แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความเป็นร็อกแอนด์โรกันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปชมกันนะคะตอนนี้มีหรือไม่มีเรากันดูกันเอาเองเถอะครับเราแต่ฮีแต่ชีแล้วก็ตัวพ่อตัวแม่แฟชั่นนิสต้ากันแทบทั้งนั้นล่ะแม้นานๆทีจะรวมตัวกันถึงสยามเซ็นเตอร์ทั้งทีละครับผมก็เลยต้องขอส่งคุณน้องเป้ไปทำหน้าที่ไปสอดไปส่องแล้วก็ไปเมาส์กันสักหน่อยละอ้าวแล้วใครมีความเป็นร็อกตามคอนเซ็ปต์ของงานเขายกมือขึ้นท่านตกใจรับไปทานพี่เตอร์คะเราจะต้องมาในสไตล์ของความเป็นร็อกแอนด์โรใช่ไหมคะท่านจริงๆแล้ววันนี้นะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีนะคะเพราะว่าคอนเซปต์ของงานวันนี้เนี่ยคือรูปแบบงานมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอินสปิเรชันที่มันเครื่องประดับที่มาจากนักดนตรีเป็นมาจากเพลงเพราะนั้นทางมิสไซล์วันนี้เขาก็ออกแบบทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีเป็นอินสปิเรชันของงานค่ะแม้ที่แท้ก็มีที่มาที่ไปแบบนี้นี่เองและเหล่าบรรดาแขกเรือที่มาร่วมงานแล้วครับเราจะมีความเป็นร็อกกับเขาบ้างไหมเริ่มจากหนุ่มเต้ตัวแม่เดอะเฟสกันก่อนเลยให้มีความเป็นร็อกแอนด์โรค่ะคุณมันจะต้องประมาณยังไงคะเต้ก็ต้องเข้มนิดนึงนะแต่ว่า rock and roll เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องรุนแรงเสมอไปมีความหวานได้ด้วยมีความหวานมีความเซ็กซี่มีความเป็น rock and roll มีความดิบมีคุณสมบัติอย่างที่ว่าบ้างไหมหวานเนี่ยคงจะมีบ้างแต่ว่าเซ็กซี่นี่คงยากหาไม่เจอแล้วตอนนี้เซ็กเสื่อมไปแล้วโถแล้วประกาศต่อหน้าประชาชีแบบนี้ประเดี๋ยวเด็กในสกัดเอ้ยหนุ่มๆก็หายเกลี้ยงหมดสิครับกระผมเป็นห่วงก็สิบพักสักครู่แล้วประเดี๋ยวไปดูความเป็นร็อกของชีและฮีกันต่อบางกอกก็สิบกระซิบบางกอกก็สิบกระซิบเรามาดูความเป็นร็อกของบรรดาเซเลบของกระผมกันต่อดีกว่าครับขอเสียงขอท่าชาวร็อกกันหน่อยเร็วดิฉันแค่แบบวันนี้นี่คุณมาแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมก็วันนี้ตั้งใจมาแต่งตัวให้เข้ากับธีมประมาณว่าขอเสียงชาวร็อกหน่อยเลยไบเกอร์ถ้าร็อกแอนด์โรลหลายคนสงสัยมากเลยนิดเดียวมันจะต้องเป็นยังไงแบบมันจะต้องไม่ไหวอย่างคุณหนูแมงมุมไม่ไหวแล้วแต่ถ้าคุณแม่อาร์ตอารยาล่ะครับจะไหวอยู่ไหมครับปูนนี้เนี่ยแล้วพอถึงวันนี้กลิ่นอายของความเป็นร็อกแอนด์โรตรงไหนที่มันเป็นร็อกแอนด์โรในตัวบ้างคะพี่เอาแค่นี้พอละกันไม่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราต้องร็อกมาวันนี้แต่งตัวเบาแต่แต่งหน้าเยอะถ้าพูดถึงในเรื่องของความมีดนตรีในหัวใจชอบค่ะมีอยู่แล้วค่ะมีขอท่าเต้นแบบยุค90นิดนึงเรากำลังกลัวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าไอ้นี่แก่แดดแก่ลมกะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าดิฉันแค่แบบจะครับคุณป้าล่ะแค่ท่าก็รู้แล้วว่าป้านะคงจะหลุดมาจากยุคโบราณเห็นดีกว่าประเดี๋ยวจะโดนหัวเข็มขาดฟาดหัวบายบางกอกก็สิบกระซิบ